สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านสำหรับคลิปนี้ขอเสนอนิยายสั้นจบในตอนเรื่องสัมพันธ์คืนเดียวพลาดท้องทายาทเศรษฐีณมุมหนึ่งของผับดังในตัวเมืองเชียงใหม่จอมนรีสาวสวยวัย25 ปีกำลังนั่งดื่มเพื่อดับความกัดกุ้มอยู่คนเดียวเฮ้อจากนี้ไปจะเอาเงินทองที่ไหนมากินมาใช้ละเนี่ยถ้าแม่รู้ว่าฉันตกงานคงด่าฉันยับแน่ๆหญิงสาวนั่งคิดพลางมือเรียวก็ยกแก้วขึ้นดื่มและยิ่งแค้นใจขึ้นมาทันทีที่นึกถึงตัวต้นเหตุที่ทำให้เธอต้องมานั่งกลัดกลุ้มอยู่ที่ผับแห่งนี้ใบหน้าสวยขึงขังขึ้นมาทันทีงานที่ทำเงินเดือนก็น้อยแถมยังต้องถูกไล่ออกอีกเป็นเพราะไอ้เพื่อนเฮงซวยคนนั้นคนเดียวซึ่งทั้งสองทำงานในบริษัทซื้อขายอสังหาริมทรัพย์แห่งหนึ่งร่วมกันในเวลานั้นเมื่อลูกค้านัดจ่ายเงินมัดจำงวดแรกจำนวน 500,000 บาทนายวรพลซึ่งเป็นเพื่อนร่วมงานก็ได้มีข้อเสนอขึ้นมาว่าตนเองกำลังจะผ่านไปทางบ้านของลูกค้าอยู่พอดีดังนั้นจะขอเข้าไปรับเงินจำนวนดังกล่าวและให้จอมนรีไปรออยู่ที่ธนาคารเพื่อนำเงินจำนวนนั้นฝากเข้าบัญชีบริษัทอีกทีแต่ทว่าเธอก็รอเก้อเพราะนายวรพลได้เชิดเงินจำนวนนั้นแล้วหายเข้ากลีบเมฆไปจนป่านนี้ยังหาตัวไม่เจอถึงแม้ว่าหญิงสาวจะอธิบายอย่างไรแต่ก็ไม่มีใครฟังเธอเลยกลับบอกว่าทำงานด้วยกันก็ต้องรับผิดชอบร่วมกันจอมนรีหมดหนทางไม่รู้จะไปพึ่งใครพ่อและแม่ก็แยกทางกันตั้งแต่เธออายุเพียง15 ปีผู้เป็นพ่อนั้นได้มีครอบครัวใหม่ไปแล้วพี่น้องก็ไม่มีกับใครเขาส่วนผู้เป็นมารดาก็เป็นแค่มนุษย์เงินเดือนไม่ได้ร่ำรวยอะไรหญิงสาวถอนหายใจเฮือกใหญ่ใบหน้าของเธอแดงจัดเพราะฤทธิ์ของดีกรีที่กระดกเข้าไปและด้วยความที่คออ่อนไม่เคยดื่มมากขนาดนี้ทำให้หญิงสาวควบคุมตัวเองไม่ได้และเริ่มส่งเสียงดังแข่งกับเสียงเพลงจนหลายคนหันมามองเป็นตาเดียวในขณะนั้นก็ได้ปรากฏร่างของหญิงสาวคนหนึ่งร้องทักเสียงดังขึ้นมานารีนั่นแกใช่ไหมจอมนารีหันไปตามเจ้าของเสียงนั้นเพ่งตามองใบหน้าแล้วก็จำได้ทันทีว่าคือเจนจิราเพื่อนสมัยเรียนมหาวิทยาลัยนั่นเองทั้งสองกระโดดเข้ากอดกันกลมเป็นไงบ้างแกสบายดีใช่ไหมเจนจิราเอ่ยทักเพื่อนสาวตั้งแต่เธอไปทำงานที่กรุงเทพก็ไม่ได้เจอกับจอมนรีอีกเลยแต่ในตอนนี้เจนจิราถูกเรียกตัวมาช่วยงานของครอบครัวที่นี่แล้วฉันน่ะเหรอไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยเจนจิรานั่งลงที่เก้าอี้พร้อมกับยกมือขึ้นโอบไหล่ของเพื่อนรักแล้วนี่แกมาคนเดียวเหรอใช่มีเรื่องกุ้มใจนิดหน่อยหญิงสาวตอบกลับมีเรื่องอะไรเล่าให้ฉันฟังได้นะเจนจิราขยันขยอเพราะสมัยที่เรียนด้วยกันจอมนรีไม่เคยมีความลับกับเพื่อนคนนี้เลยหญิงสาวจึงเริ่มเปิดใจและเล่าให้เพื่อนสาวฟังอยู่พักใหญ่ทำให้หล่อนเข้าใจและเห็นใจเพื่อนมากว่าแต่แกมากับใครล่ะเมื่อกี้เห็นมีหนุ่มๆมาด้วยฉันมากับมาร์คแฟนฉันแล้วก็สินทรเป็นเพื่อนและญาติห่างๆเจนจิลาบอกกับเธอหากแต่แววตามองจอมนรีด้วยความห่วงใยที่นั่งดื่มอยู่คนเดียวแบบนี้จึงคิดจะชวนไปนั่งโต๊ะเดียวกันตอนแรกหญิงสาวปฏิเสธแต่ในที่สุดก็ทนการตื้อของเพื่อนไม่ไหวจึงจำใจต้องลุกขึ้นเดินตามไปที่โต๊ะเจนจิราแนะนำให้จอมนรีได้รู้จักกับแฟนของตนและสินทรมาร์คได้กล่าวทักทายกับหญิงสาวอย่างเป็นกันเองในขณะที่สินทรมองเธอไม่วางตาด้วยเพราะจอมนรีเป็นคนอัธยาศัยดีเข้ากับคนง่ายทั้งหมดจึงพูดคุยกันอย่างออกรสหญิงสาวกระดกแก้วแล้วแก้วอีกจนกระทั่งเมาสินทรจึงโทรเรียกรถที่บ้านมารับทั้งหมดจึงไปพักต่อที่คอนโดส่วนตัวที่ชายหนุ่มซื้อเหมาชั้นเอาไว้และบังเอิญมาร์คกับเจนจิราต้องไปทำธุระต่อจึงไม่ได้นอนค้างที่คอนโดด้วย
เช้าของวันต่อมาจอมนรีลืมตาตื่นขึ้นหญิงสาวยกมือขึ้นรูปศีรษะไปมาเพราะอาการปวดนิดหน่อยแต่ทว่าหญิงสาวก็ต้องตกใจร้องเสียงดังรั่นเมื่อพบว่าร่างบอบบางของตนในเวลานี้อยู่ในสภาพเปลือยเปล่าเธอจึงรีบควานหาผ้าห่มแล้วดึงขึ้นมาคลุมกายทันทีแต่พบว่ามันหนักอึ้งจึงออกแรงดึงอย่างทุลักทุเลที่เรียวขาคู่สวยกับถูกขาของใครบางคนทับเอาไว้หญิงสาวจึงค่อยๆหันหลังกลับไปดูแล้วดวงตาของเธอก็ต้องเบิกกว้างเมื่อเห็นร่างกำยำของชายหนุ่มที่เปลือยเปล่าเหมือนกันกับเธอนอนอยู่ข้างๆจอมนรีรีบดึงผ้าห่มคลุมกายแล้วผลักร่างกำยำนั้นออกห่างพร้อมกับเขย่าร่างหนาของเขาเพื่อปลุกให้ตื่นขึ้นจากการหลับไหลนี่คุณทำอะไรฉันเนี่ยเสียงดังสอบถามทันทีเมื่อเห็นใบหน้าชัดจึงจำได้ว่าเขาคือสินทรนั่นเองผู้ชายคนที่เธอเห็นว่าหน้าตาหล่อเหลาบุคลิกดีแต่ในตอนนี้เขากลับฉวยโอกาสกับเธออย่างให้อภัยไม่ได้ชายหนุ่มลืมตาแล้วลุกขึ้นนั่งและสะบัดใบหน้าของตัวเองเพื่อเรียกสติทำไมเหรอครับน้ำเสียงถามออกไปแบบงงๆไอ้คนเลวอะไรกันคุณลืมแล้วเหรอว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นระหว่างเราใครกันแน่ที่เริ่มต้นก่อนคำพูดนั้นทำเอาหญิงสาวถึงกับกัดฟันกรอดมือเรียวกำหมัดไว้แน่นผิวขาวเนียนที่โผล่จากผ้าห่มออกมามันช่างดึงดูดสายตาของเขาได้เป็นอย่างดีและนั่นก็ยิ่งทำให้เธอโกรธจนต้องเม้มริมฝีปากเป็นเส้นตรงมองอะไรไม่มีมารยาทแล้วนี่คุณจะรับผิดชอบฉันยังไงหญิงสาวยกมือขึ้นทุบตีรัวๆไปที่ชายหนุ่มน้ำตาเริ่มซึมออกมาพร้อมเสียงสะอื้นสินทรคว้ามือเล็กแล้วรวบเอาไว้เดี๋ยวสิคุณพอได้แล้วผมเจ็บนะพูดจบคนร่างสูงกำยำจึงลุกขึ้นยืนภาพที่เห็นเบื้องหน้าทำให้จอมนรีรีบหันหน้าหนีชายหนุ่มจึงค่อยๆเดินไปหยิบผ้าขนหนูสีขาวมาพันกายส่วนล่างเอาไว้แล้วเอื้อมมือไปหยิบโทรศัพท์มือถือของตนที่มีหลักฐานเด็ดอยู่ในนั้นปกติแล้วสินทรเป็นผู้ชายที่ค่อนข้างไว้ตัวและรอบคอบมากเขากดเปิดคลิปบางอย่างแล้วส่งให้กับหญิงสาวได้ดูคิ้วเรียวถึงกับขมวดมุ่นก่อนที่ดวงตาคู่สวยจะเบิกกว้างหลังจากได้เห็นหลักฐานเด็ดที่ทำให้เธออยากจะแทรกแผ่นดินหนีไม่อยากเชื่อเลยว่าคนในคลิปคือตัวเองที่เมาไม่รู้ตัวแล้วดึงรั้งร่างกำยำนั้นไว้ชายหนุ่มพยายามเอ่ยปากห้ามแต่เธอก็ไม่ยอมหยุดนี่คุณรีบไปนอนได้แล้วนะสินทรบอกกับเธอหลังจากที่พาเข้ามาพักภายในห้องพักสำหรับแขกเพราะไม่รู้จะพาไปส่งที่ไหนฉันจะไม่บอกใครหรอกหน้าแล้วคุณก็ไม่ต้องรับผิดชอบอะไรทั้งนั้นฉันสัญญาเก็บคลิปนี้ไว้เป็นหลักฐานได้เลยเมื่อดูจนจบจอมนรีถึงกับอึ้งไปทำไมเธอถึงกล้าทำเรื่องแบบนี้ได้นะแต่แล้วดูเหมือนหญิงสาวจะนึกอะไรขึ้นมาได้จริงสิแล้วทำไมคุณถึงไม่พาฉันไปส่งที่บ้านล่ะก็ผมไม่รู้ว่าบ้านของคุณอยู่ที่ไหนแต่ถ้าคุณบริสุทธิ์ใจจริงๆก็ต้องพาฉันไปส่งบ้านสิเอ้ยคุณนี่คิดเองเองผมถามคุณหลายครั้งว่าบ้านของคุณอยู่ไหนแต่คุณก็บอกเองว่ายังไม่อยากกลับบ้านหญิงสาวจำนนกับคำบอกเล่าของเขาเพราะความจริงแล้วถ้าเธอกลับบ้านแม่ของเธอก็ต้องรู้ว่าเธอตกงานอยู่หญิงสาวครุ่นคิดถึงเรื่องที่เกิดขึ้นมันจะต้องเป็นความลับระหว่างเธอกับเขาตลอดไปคุณห้ามพูดถึงเรื่องนี้อีกหรือบอกกับใครว่าเมื่อคืนนี้เกิดอะไรขึ้นแล้วนี่เจนจิราเพื่อนของฉันรู้เรื่องนี้ด้วยไหมเจนเขาฝากให้ผมดูแลคุณเพราะแฟนเขามีธุระต้องรีบไปทำหญิงสาวดวงตาเบิกกว้างเมื่อคิดว่าเจนจิราอาจจะต้องรู้ความลับนี้ชายหนุ่มมองคนร่างเล็กที่เอาแต่หน้านิ้วคิ้วขมวดดูแล้วช่างน่ารักจนเขาอดขำไม่ได้หญิงสาวรีบลุกขึ้นจากเตียงและหยิบเสื้อผ้าของตนที่ตกอยู่ที่พื้นแล้วรีบวิ่งเข้าไปในห้องน้ำทันที
สินทรนั่งลงที่เตียงพลางคิดว่าเขาควรรับผิดชอบกับการกระทำที่ตนเองได้ทำผิดต่อเธอเช่นกันคุณช่วยไปส่งฉันหน่อยนะคะหญิงสาวเอ่ยขึ้นเมื่อออกจากห้องน้ำแล้วได้สิแต่ก่อนไปเราควรคุยกันเกี่ยวกับเรื่องเมื่อคืนนี้ก่อนนะถ้าอย่างนั้นเข้าเรื่องเลยก็แล้วกันถ้าอยากจะรับผิดชอบฉันช่วยเก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับนะฉันคิดว่าคนอย่างคุณคงไม่อยากจะมีเมียหรือมีแฟนเป็นคนจนและตกงานอย่างฉันหรอกนะคนร่ำรวยอย่างพวกคุณฉันรู้ดีว่าคิดยังไงกับเรื่องนี้ชายหนุ่มเลิกคิ้วสูงใบหน้าของเขาเรียบเฉยเมื่อคำพูดของเธอชักเริ่มไม่ค่อยจะเข้าหูเขาเกลียดคนที่มองเขาว่าเป็นคนร่ำรวยแบบนี้เพราะคนเราเลือกเกิดไม่ได้และฐานะความเป็นคนย่อมเท่ากันทุกคนและที่สำคัญเขาเกลียดคนหน้าเงินที่สุดถ้าคิดอยากจะจับเขาเพราะเห็นว่าเขาหล่อและรวยแล้วเกิดรักเกิดชอบกันขึ้นมาเขาจะไม่ว่าสักคำแต่ถ้าเข้ามาแลกและต้องการเงินเขาจะสมเพศผู้หญิงแบบนั้นมากที่สุดชายหนุ่มยอมรับว่าก่อนหน้านี้เขาพึงพอใจในตัวจอมนรีมากไม่เช่นนั้นต่อให้สติไม่เต็มร้อยเขาก็ไม่มีทางอ่อนไหวไปกับเธอแต่แล้วชายหนุ่มก็ถึงกับอึ้งเมื่อได้ยินคำพูดจากปากของเธอ500,000 บาทถ้าคุณจ่ายฉัน500,000เรื่องนี้จะเป็นความลับระหว่างเราสินทรรู้สึกผิดหวังมากก่อนที่จะค่อยๆลืมตาขึ้นอีกครั้งจ้องมองดวงตาคู่สวยคืนแรกคืนเดียวตั้ง500,000 บาทเลยเหรอน้ำเสียงผิดหวังพูดออกไปนี่คงถือว่าใช้แลกกับครั้งแรกของเธอสินะเพราะเขาสัมผัสได้ว่าหญิงสาวยังคงความบริสุทธิ์อยู่ผมให้คุณตอบอีกทีว่าต้องการเงินแน่นะสินทรรอฟังเสียงปฏิเสธจากเธออย่างมีความหวังแต่แล้วจอมนรีก็ยังยืนยันประโยคเดิมคุณไม่ต้องกลัวหรอกนะว่าผมจะไม่รับผิดชอบชายหนุ่มเสียงเข้มจ้องมองคนตรงหน้าอย่างเกลียดชังในเมื่อผู้หญิงอย่างจอมนรีอยู่ในข่ายผู้หญิงที่เขาเกลียดชังมากที่สุดเพียงไม่นานเงินจำนวนดังกล่าวก็ถูกโอนเข้าบัญชีของหญิงสาวอย่างรวดเร็วหลังจากที่เขาได้เลขบัญชีแล้วชายหนุ่มรอดูว่าเธอจะดีใจไหมแต่ใบหน้าสวยกับเรียบเฉยชายหนุ่มจึงถือซะว่าอย่างน้อยเธอก็ควรจะได้อะไรบ้างหลังจากนั้นสินทรจึงขับรถไปส่งหญิงสาวตามคำขอของเธอระหว่างที่อยู่ในรถต่างก็นั่งนิ่งเงียบไม่พูดจากันจอมนรีนั้นรู้ดีว่าชายหนุ่มไม่ค่อยพอใจซึ่งเธอก็ตั้งใจให้เป็นแบบนั้นทั้งสองคนจะได้ไม่ต้องติดต่อกันอีกเมื่อถึงที่หมายทั้งสองคนสบตากันอีกครั้งด้วยความรู้สึกมากมายก่อนที่จะบอกลาซึ่งกันและกันฉันไปก่อนนะคะหญิงสาวพูดขึ้นอ๋อแล้วถ้าบังเอิญได้เจอกันก็ไม่จำเป็นจะต้องทักทายกันสินะจอมนรีพยักหน้าพร้อมกับก้าวลงจากรถเธอมองเห็นชื่อและตำแหน่งของเขาจากนามบัตรที่วางอยู่ในรถก่อนจะได้รู้ภายหลังว่าเขาคือลูกชายนักธุรกิจตระกูลดังผู้ร่ำรวยทายาทเจ้าของโรงแรมหรูหลายแห่งทางภาคเหนือหลังจากนั้นหญิงสาวได้นำเงินไปคืนบริษัทเพื่อขอให้เธอได้ทำงานต่อและจะได้ไม่ต้องติดแบล็คลิสต์หลังจากแยกย้ายกับสินทรในวันนั้นเธอก็ไม่ได้พบเจอผู้ชายคนนั้นอีกเลยงานเปิดตัวโรงแรมใหม่ในวันศุกร์หน้าทุกแผนกเตรียมตัวไว้พร้อมแล้วใช่ไหมลูกคุณจินตลาเอ่ยถามสินทรผู้เป็นลูกชายพร้อมแล้วครับคุณแม่ยังไงลูกก็ต้องหาเวลาพักผ่อนบ้างนะนี่ก็ลุยงานมาหลายเดือนแล้วคนเป็นแม่บอกด้วยความห่วงใยที่เห็นว่าตลอด 5-6 เดือนมานี้สินทรตั้งหน้าตั้งตาบริหารจัดการและโปรโมทโรงแรมแห่งใหม่อย่างต่อเนื่องแทบจะไม่มีวันพักผ่อนเลยในโซนห้องพักสำหรับเจ้าหน้าที่จัดงานแสดงของโรงแรมพนักงานหญิงคนหนึ่งซึ่งกำลังตรวจดูความเรียบร้อยก็ต้องชะงักเมื่อเห็นหญิงสาวคนหนึ่งกำลังมองหาใครสักคนอยู่ตอนแรกก็กะว่าจะเชิญออกไปจากบริเวณนี้
แต่พอเห็นว่าเธออยู่ในสภาพไหนกลับเปลี่ยนใจเพราะจุดที่น่าสนใจที่สุดก็คือท้องของเธอที่ตอนนี้กำลังสวมชุดคลุมท้องอยู่จึงเดินเข้าไปถามด้วยความสงสัยคุณมาทำอะไรในนี้คะคือว่าพี่มาตามหาพ่อของลูกนะจ๊ะเขาไม่กลับบ้านไม่ส่งเงินมาให้พี่หลายเดือนแล้วพี่ได้ข่าวมาว่าวันนี้บริษัทที่เขาทำงานอยู่มาจัดงานแสดงโชว์ที่นี่นะจ๊ะพี่ขอเข้าพบเขาหน่อยได้ไหมจ๊ะยากมากเลยนะที่พี่จะเข้าถึงตัวเขาได้ยังไงน้องช่วยพี่หน่อยเถอะนะจอมนรีทำใบหน้าของเธอให้เศร้าเข้าไว้เพื่อให้พนักงานคนนั้นเห็นใจซึ่งมันก็ได้ผลหล่อนบีบมือของเธอเบาๆเดี๋ยวหนูจะช่วยพี่เองนะคะแต่หนูไม่ค่อยรู้จักใครแต่จะพยายามให้ดีที่สุดอีกอย่างพี่ต้องปลอมตัวเป็นทีมงานก่อนนะคะหญิงสาวพยักหน้ารับอย่างเข้าใจจากนั้นหล่อนก็พาจอมนรีไปที่ห้องแต่งตัวของพนักงานและเลือกเสื้อตัวใหญ่ให้หญิงสาวสวมใส่เพื่อพรางตัวและแล้วเวลาที่จอมนรีรอคอยที่สุดมันก็ได้มาถึงเมื่อคนที่เธอตามหามานานหลายเดือนในที่สุดก็เจอกันจนได้วรพลดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจเมื่อเห็นจอมนรีมายืนอยู่ตรงหน้ามันรีบกระโดดแล้ววิ่งออกไปจากห้องนั้นทันทีด้วยความรวดเร็วหญิงสาวจึงรีบตามหลังมาแต่ด้วยว่าท้องของเธอเป็นอุปสรรคจึงทำให้เคลื่อนตัวได้ช้ากว่าหยุดอยู่ตรงนั้นเลยนะหญิงสาวตะโกนเรียกเธอกัดฟันวิ่งจนเห็นว่ามันหายเข้าไปในห้องหนึ่งเมื่อเข้าไปได้ก็รีบปิดประตูและกดปุ่มล็อกทันทีวรพลจึงพบว่าที่นี่คือห้องประชุมและมีสินทรกำลังนั่งอ่านเอกสารอยู่คุณเป็นใครเข้ามามีธุระอะไรคือว่าบริษัทของผมเป็นผู้จัดงานแสดงโชว์ในงานแกรนด์โอเพนนิ่งของโรงแรมครับผมขณะนั้นเองเสียงเคาะประตูก็ดังขึ้นเปิดประตูเดี๋ยวนี้นะไอ้พลไอ้เพื่อนเลวหญิงสาวใช้สองมือเล็กรัวเคาะไปที่ประตูพร้อมกับตะโกนเรียกให้เปิดผู้หญิงสมัยนี้น่ากลัวจังเลยนะครับผมรบกวนหน่อยนะครับผู้หญิงคนนั้นเธอตามผมและจ้องจะจับผมให้ได้แต่ผมมีแฟนแล้วครับผมไม่ได้ชอบเธอเลยสักนิดผมขอหลบในห้องนี้ได้ไหมครับวรพลตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จเพื่อให้ชายหนุ่มเห็นใจได้สิเดี๋ยวผมจัดการให้สินทรมองอีกฝ่ายอย่างเห็นใจและลุกขึ้นเดินไปเปิดประตูแล้วก้าวออกไปจากห้องพร้อมกับยืนกันไม่ให้ผู้หญิงคนนั้นเข้ามาด้านในได้ทันใดนั้นดวงตาของคนทั้งสองก็ต้องเบิกกว้างด้วยความตกใจชายหนุ่มหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะเมื่อเห็นว่าคนเบื้องหน้าคือจอมนรีผู้หญิงที่เขาจำได้ดีและไม่เจอเธอมานานหลายเดือนแล้วแต่ก็ช่างแปลกที่เรื่องราวของเธอมันยังคงชัดเจนและหญิงสาวเองก็ตกตะลึงไปชั่วขณะในสมองของสินทรกำลังประมวลผลกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่อย่าบอกนะว่าคุณคือผู้หญิงที่กำลังตามจับผู้ชายคนนั้นอยู่ชายหนุ่มชี้ไปในห้องประชุมแต่เอ๊ะเดี๋ยวนี้ทำไมคุณดูไม่เหมือนเดิมชายหนุ่มก็ยิ่งแปลกใจมากขึ้นไปอีกเมื่อสะดุดตาช่วงกลางของหญิงสาวที่อวบอ้วนขึ้นจะเป็นยังไงก็เรื่องของฉันแล้วไอ้เพื่อนบ้านนั่นมันซ่อนตัวอยู่ที่ไหนหญิงสาวผลักร่างของเขาออกจากประตูแล้วรีบเข้าไปด้านในแต่กลับไม่พบเพราะนายวรพลปีนหน้าต่างหนีไปแล้วไอ้พลออกมาตกลงกันดีๆเลยนะทำไมต้องให้ฉันรับผิดชอบเพียงคนเดียวหญิงสาวตะโกนตามออกไปแต่ก็ไม่ทันแล้วมันเพ่นไปแล้วในขณะที่สินทรสนใจหน้าท้องของเธอที่สุดชายหนุ่มถึงกับหน้าเครียดและอยากรู้เรื่องราวของเธอเกิดอะไรขึ้นกับคุณบอกผมมาหญิงสาวอ้ำอึ้งเหมือนคนน้ำท่วมปากไม่รู้จะตอบอย่างไรแต่ก่อนจะตัดสินใจบอกความจริงเสียงของชายหนุ่มก็ดังสวนขึ้นมาก่อนและมันก็ทำให้เธอต้องปิดปากฉับลงทันทีนี่คุณท้องกับนายคนนั้นเหรอที่วิ่งตามเข้ามาเนี่ย
ก็เพื่อให้เขารับผิดชอบใช่ไหมความจริงที่อยากจะบอกกับเขาก่อนหน้านี้ได้ถูกกลืนหายลงไปในลำคอในเมื่อเขาพูดแบบนี้ก็ป่วยการที่จะบอกความจริงในเมื่อคุณอยากจะมโนอะไรก็เชิญตามสบายเลยพูดจบก็หันหลังแล้วเตรียมก้าวออกไปแต่แขนเรียวกลับถูกดึงรั้งไว้จากมือใหญ่ของชายหนุ่มเดี๋ยวคุยกันให้รู้เรื่องก่อนสินี่เธอต้องทำอย่างไรดีถ้าปล่อยให้เขาสงสัยอยู่แบบนี้เขาคงไม่ยอมปล่อยเธอไปง่ายๆแล้วหญิงสาวก็คิดอะไรดีๆขึ้นมาได้ถ้าฉันบอกแล้วคุณจะช่วยฉันไหมถ้าไม่ช่วยก็ไม่ต้องมาถามฉันจะไปแจ้งความจับมันเข้าคุกคุณก็บอกผมมาก่อนสิว่าจะจับเขาเข้าคุกทำไมเขาทำอะไรให้คุณทำไมต้องจับเขาด้วยมานี่มาคุยกันก่อนชายหนุ่มคว้าข้อมือเล็กแล้วพาเดินไปที่โซฟาพร้อมกับกดร่างบางให้นั่งลงหญิงสาวจึงจำเป็นต้องเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนให้เขาฟังเงิน500,000 บาทที่ได้รับจากคุณมาฉันเอาไปใช้หนี้ให้บริษัททั้งหมดเพราะติดต่อนายวรพลไม่ได้เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์แล้วเพิ่งได้ข่าวว่าบริษัทของมันมาจัดงานที่โรงแรมนี้ก็เลยตามมานี่แหละส่วนเงินก้อนนั้นฉันตั้งใจว่าจะตามทวงมาคืนคุณให้ได้ฉันไม่ได้วิ่งตามจับใครสักหน่อยก็แค่อยากได้เงินมาคืนให้คุณหลังจากฟังจบชายหนุ่มแอบยิ้มด้วยความดีใจก่อนที่จะรีบปรับสีหน้าให้เป็นปกติแต่แล้วใบหน้าของเขาก็ต้องเครียดอีกครั้งเมื่อนึกถึงเรื่องที่เขาอยากรู้แต่เดี๋ยวสิถ้าคุณไม่ได้ท้องกับเขาแล้วคุณท้องกับใครคุณมีแฟนแล้วเหรอนี่มันเรื่องส่วนตัวของฉันนะคะฉันต้องคอยรายงานคุณด้วยเหรอว่าฉันมีใครบอกมาเร็วว่าจะช่วยฉันไหมชายหนุ่มนิ่งไปชั่วครู่ก็เอ่ยปากบอกกับเธอว่าตอนนี้บริษัทของเขากำลังจะจัดงานแสดงโชว์ในวันพรุ่งนี้และมีสัญญาจัดงานให้โรงแรมอีก1 ปีผมจะให้บริษัทหักเงินของเขาเดือนละ20,000 บาทคุณจะได้ไม่ต้องเครียดเรื่องเงินอีกหญิงสาวรู้สึกโล่งอกเหมือนกับว่าเธอได้ทำภารกิจเสร็จสมบูรณ์แล้วคุณจะทำแบบนั้นจริงๆเหรอคะแล้วเมื่อไหร่จะได้เงินครบล่ะคะช่างเถอะผมไม่ได้คิดอยากได้เงินก้อนนั้นตั้งแต่แรกอยู่แล้วทีนี้คุณสบายใจได้แล้วนะหญิงสาวผ่อนลมหายใจออกมาอย่างโล่งอกพร้อมกับดันกายลุกขึ้นขอบคุณมากเลยนะคะฉันจะไม่ลืมเลยว่าคุณได้ช่วยฉันไว้ลาก่อนค่ะเมื่อหญิงสาวก้าวเดินออกไปจากห้องเขากลับจ้องภาพนั้นด้วยหัวใจที่รู้สึกวูบโหวงคล้ายกับยังมีเรื่องที่ค้างคาใจอยู่เลยนับจากวันนั้นเกือบ2 เดือนแล้วที่เขาไม่ได้เจอกับเธอในที่สุดสินธรก็ตัดสินใจนัดคุยกับเจนจิราเพื่อสอบถามถึงเรื่องราวของจอมนรีนี่เจนเพื่อนของคุณเป็นยังไงบ้างได้ข่าวว่าตอนนี้ท้องแล้วแฟนของเธอดูแลดีไหมนี่นายก็รู้เรื่องนี้ด้วยเหรอเจนจิราดวงตาเบิกกว้างด้วยความตกใจว่ายังไงล่ะเธอสบายดีไหมก็สบายดีมีฉันดูแลทั้งคนจะไม่สบายได้ยังไงล่ะแม่ของนรีบอกว่าถ้าหาพ่อของลูกไม่ได้ก็ไม่ต้องกลับบ้านฉันก็เลยต้องให้ไปอยู่ที่คอนโดของฉันก่อนนายไม่ต้องพูดเรื่องนี้นะสงสารมันนี่ก็ใกล้จะคลอดแล้วด้วยก็แล้วแฟนของเธอล่ะทำไมไม่มาดูแลแฟนที่ไหนไม่มีหรอกมันนายหญิงจะตายแล้วเป็นเด็กดีมาตลอดตั้งแต่คบกับฉันก็ไม่เคยเห็นมันดื่มสักหยดก็มีแค่ครั้งนั้นที่เราเจอกันในผับวันนั้นนั่นแหละที่เมามากฉันกลัวเหลือเกินว่าจะเป็นคืนนั้นหรือเปล่าที่เกิดเรื่องไม่ดีกับเพื่อนฉันชายหนุ่มถึงกับสะดุ้งใบหน้าถอดสีแล้วมองสบตากับเจนจิราสูดลมหายใจลึกๆเข้าปอดก่อนที่เขาจะได้ตัดสินใจบอกบางอย่างออกไปฉันสงสัยว่าลูกในท้องของนรีเป็นลูกของฉันเจนจิราตกใจแทบช็อกจนต้องผุดลุกขึ้นยืนเธอไม่อยากจะเชื่อหูของตัวเองเลยจากนั้นก็ค่อยๆนั่งลงอีกครั้งชายหนุ่มจึงเริ่มเล่าให้ฟังอย่างละเอียดว่าในคืนนั้นเกิดอะไรขึ้นบ้างเจนจิรายกมือขึ้นทาบอกด้วยความตกใจหลังจากได้ฟังเรื่องที่เกิดขึ้นนี่นายแน่ใจนะ
แล้วทำไมนารีไม่บอกอะไรกับฉันเลย ฉันแน่ใจว่าใช่ ชายหนุ่มหยิบโทรศัพท์ของเขาขึ้นมา แล้วกดเปิดคลิปวิดีโอที่จอมนารีเป็นคนอัดให้ดู เจนจิราจึงเข้าใจทุกอย่าง หลังจากนั้นทั้งสองคนก็นั่งปรึกษากันอย่างเคร่งเครียด เธอมั่นใจ100%ว่าเด็กในท้องของเพื่อนเธอคือลูกของสินทร ฉันว่านายต้องบอกเรื่องนี้ให้คนในบ้านของนายได้รับรู้ก่อน ถ้าพวกท่านเข้าใจแล้วเรื่องของยายนารี ฉันก็จะช่วยพูดอีกแรง ชายหนุ่มผ่อนลมหายใจออกมาเสียงดัง จากนั้นจึงรีบเดินทางกลับบ้านนี่ลูกว่ายังไงนะ จริงเหรอที่ว่าทำผู้หญิงท้อง แล้วจะทำยังไงล่ะทีนี้ ไม่ใช่ว่าเธอคิดจะจับลูกใช่ไหม ไม่ใช่ครับ เธอไม่บอกผมด้วยซ้ำ เจนจิลาเป็นคนบอกผมครับ คุณจินตลาผู้เป็นแม่ได้แต่พยักหน้ารับรู้ เพราะตั้งแต่เล็กจนโต สินทรไม่เคยทำให้ครอบครัวต้องผิดหวังในเรื่องความประพฤติเลย ทุกคนจึงเชื่อใจเขา ผู้หญิงคนนั้นคือเพื่อนสนิทของหนูเจนเองเหรอ นิสัยก็คงดีสินะถึงคบกันได้ นิสัยดีมากค่ะ แต่ฐานะทางบ้านของเธอไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เธอเป็นเด็กดีแล้วก็เรียนเก่งนะคะ เจนจิราถูกสินทรลากมาที่บ้านด้วย เพื่อช่วยพูดกับมารดาของเขา แล้วเธอไม่เคยมีแฟนเลยเหรอ คนเป็นพ่อได้เอ่ยถามขึ้น หลังจากนั่งฟังอยู่นาน ใช่ครับ ผมเป็นผู้ชายคนแรกของเธอ ผู้เป็นพ่อและแม่ รวมถึงคุณย่า ก็ได้หันหน้าเข้าปรึกษากัน ถ้าผู้หญิงเขาท้องแล้วก็ต้องรับผิดชอบนะสิ ฐานะไม่สำคัญหรอก ขอให้เป็นคนดีไว้เถอะ ถ้าหนูเจนมั่นใจว่าเธอเป็นคนดีก็ไปรับมาอยู่ด้วยกันให้เรียบร้อย ไปจดทะเบียนกันซะ ถ้าคลอดแล้วค่อยแต่งงานกัน แล้วย่าจะไปขอทางโน้นให้ เห็นว่ามีแค่แม่ไม่ใช่เหรอ เจนจิราถึงกับโล่งอกที่ผู้ใหญ่ในบ้านเข้าใจดี วันต่อมาสินทรไม่รอช้า รีบไปหาจอมนรีที่คอนโดทันที หญิงสาวถึงกับตกใจที่ได้เห็นหน้าของเขามิหนำซ้ำ ชายหนุ่มได้บอกด้วยว่าเขารู้เรื่องทุกอย่างหมดแล้ว และที่สำคัญ เขารู้แล้วว่าเด็กในท้องเป็นลูกของใคร เด็กในท้องคุณเป็นลูกของผมใช่ไหม คุณนี่ใจร้ายมากนะ ที่เก็บเรื่องนี้ไว้เพียงลำพัง แล้วที่คุณล่ะ ยังคิดว่าฉันท้องกับคนนั้นคนนี้อยู่เลย หญิงสาวบอกด้วยความน้อยใจ ผมว่าเราไม่ควรทะเลาะกันนะ เดี๋ยวอารมณ์จะสวิงถึงลูกได้ ผมมารับคุณกับลูกไปอยู่ด้วยกันที่บ้านนะครับ ทุกคนที่บ้านผมเขาอยากเจอคุณนะ น้ำเสียงของเขาเปลี่ยนเป็นทุ้มน่าฟังขึ้น เมื่อคิดถึงอนาคตที่จะได้แต่งงานกับเธอ ขณะนั้นเองหญิงสาวก็รู้สึกว่าลูกในท้องดิ้นเหมือนจะรับรู้ว่าพ่อของเขาได้มาอยู่ตรงหน้าแล้ว ในที่สุดจอมนรีก็ได้ตัดสินใจเก็บเสื้อผ้าแล้วย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของสินทร ผมไม่ให้คุณทำงานอีกแล้วนะ หลังจากที่คุณคลอดแล้ว เราจะแต่งงานกันนะครับ ชายหนุ่มบอกกับภรรยา ที่ในตอนนี้นอนหลับตาพริ้มอยู่ในอ้อมแขนกำยำของเขา หญิงสาวลืมตาขึ้น แล้วหอมไปที่แก้มของเขาฟอดใหญ่ เธอมั่นใจแล้วว่า ผู้ชายคนนี้เป็นของเธอ และเธอก็ไม่ได้ฝันไปอย่างแน่นอน 1 เดือนต่อมา จอมนรีได้คลอดลูกชายให้กับครอบครัวของสินทร เด็กน้อยอ้วนจ้ำม่ำหน้าตาน่ารักน่าชัง เป็นที่น่าหลงใหลของทุกคน โดยเฉพาะคุณย่าที่รักและเอ็นดูทั้งแม่และลูกที่ได้เข้ามาเติมเต็มความสุขให้กับทุกคน ขอบคุณนะคะ ฉันรักคุณมากนะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไม แล้วมันเกิดขึ้นตอนไหน จอมนรีสารภาพกับเขา อาจเป็นเพราะเขาคือพ่อของลูกของเธอ และบวกกับความอบอุ่นที่เขามอบให้ในทุกวัน ผมก็รักคุณมากเหมือนกับคุณนั่นแหละ คงถูกใจคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เราเจอกันที่ผับวันนั้น ชายหนุ่มบอกกับเธอด้วยแววตาเปล่งประกายบางอย่าง เขาดึงร่างของภรรยาเข้ามากอด แล้วเชยคางมนขึ้น พร้อมกับมอบจูบที่แสนดูดดื่มให้กับเธอ ห
หญิงสาวเองก็ตอบรับเขาอย่างอ่อนหวานเช่นกัน แล้วทั้งคู่ต่างก็มอบความรักให้กันและกันเกือบทั้งคืน เมื่อเด็กชายอายุได้2 เดือน ทั้งสองคนก็ได้แต่งงานกัน โดยในตอนแรกแม่ของจอมนรีก็ไม่เคยคิดจะให้อภัยกับเธอ แต่ก็เห็นว่าที่ลูกเขยเป็นคนน่ารัก แถมยังดีครบทุกด้าน และที่สำคัญคือดูแลลูกสาวของหล่อนเป็นอย่างดี คนเป็นแม่จึงยอมรับกับความรักของคนทั้งคู่ที่มีให้แก่กัน ถึงแม้ว่าจะเป็นเพราะความสัมพันธ์ในคืนนั้นเพียงคืนเดียวที่พลาดทำให้เธอตั้งท้อง แต่ทว่าเธอก็คือแม่ของลูกของเขา และที่สำคัญเธอกลายเป็นผู้หญิงที่เขารักมากที่สุด จบบริบูรณ์ ฟังนิยายจบแล้ว อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์เป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ